สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราได้ฤกษ์งามยามดีถ้าเกิดว่าใครดูคลิปที่แล้วนะที่ผมพามาตัดสูตรที่เราจะใช้ในวันงานแต่งของเราสูตรเจ้าบ่าวนะครับทักซิโดสีดำของทอมฟอร์ดราคาแบบเอาเรื่องมากๆนะครับก็วันนี้ผ่านไป8อาทิตย์นะครับสูตรมาถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองกันนะครับวันนี้เป็นวัน fitting day ก็คือเป็นวันที่เราลองสูตรแล้วเราก็จะเก็บอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะส่งมอบในอีกไม่นานนี้นะครับซึ่งจริงๆถ้านับถอยหลังเนี่ยจากวันนี้เนี่ยจนถึงวันแต่งงานของผมเนี่ยอีกประมาณ 18-19 วันไม่ถึง20วันนะซึ่งขั้นตอนเนี้ยก็น่าจะแบบไม่ถึง1อาทิตย์เราก็จะได้สูตรแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาลองสูตร fitting ครั้งแรกแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆแล้วก็ส่งมอบเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันครับว่าบรรยากาศในการลอง fitting เนี่ยเป็นยังไงบ้างและขั้นตอนมีเป็นยังไงบ้างสูตรของเราหน้าตาเป็นยังไงทักซิโดของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันเนาะจะได้เห็นทักซิโดของเราแหละสวัสดีครับพี่ส้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ให้ชมชุดนะคะ ครับ มาถึ ทั ง ก แล้ ซิ ว โดมาแล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะ 8อาทิตย์เนาะ ถูก ใช่ไหมครับ ค่ะ จาก 8 ที่เรา อาทิตย์ ตัดกันไปวันนั้น ใช่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ได้ สักครู่ค่ะ ไปรอดูว้าว เดี๋ยวลองกันเลยไหมคะ ได้เลยครับ ค่ะ เดี๋ยวห้องลองอยู่ตรงนู้นไปสวยมากเลยเนาะคือมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงคนลุกอะคือมันเงาสวยแบบไปลองกันทุกคนเดี๋ยวออกมาให้ดูครับทุกคนตื่นเต้นมากลองออกมาแล้วแบบมันรู้สึกเหมือนเราจะแต่งงานแล้ว ก็ลองมาเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้เราใส่กับโบว์ไทเนาะแล้วเราก็ลองมาแล้วแบบพอดีมากเลยเนาะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาถามพี่ส้มว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บอะไรหรือว่ามีจุดตรงไหนที่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นฟิตติ้งอย่างเงี้ยครับเราต้องปรับอะไรยังไงบ้างครับ ค่ะ ปกติเลยค่ะ เราต้องดูที่ลูกค้าด้วยค่ะ ว่าลูกค้าต้องการความสลิมให้เอวค่อนข้างที่เป็นนาฬิกาทรายมากแค่ไหน ครับ ค่ะพอดีแต่ถ้าเกิดโดยรวมแล้วอ่ะที่ดูแล้วที่ช่างตัดมาค่อนข้างที่จะเป๊ะมาก เนาะ แล้วก็ดูแล้วเป็นขุนทนินมาก ครับ เชื่ เพ อ ราะว่าผมไม่ค่อยชอบสลิมเท่าไหร่ ถูกต้อง ก็อาจจะแบบ สบาย ชอบ ส ให้ บาย มันมีแบบโอเคมีเห็นว่ามันโค้งเอวเข้านิดนึงแหละ ค่ะ ให้มันดูแบบไม่ได้ตรงมากแต่ว่าข้างในแบบมันมีพื้นที่อยู่ก็ค่อนข้างชอบตอนนี้นะ ซึ่งดูแล้วเป็นคุณธนินที่สุดชุดนี้ แล้วก็อาจจะมีแค่ตัดขากางเกงเท่านั้นค่ะ ครับ ซึ่งทางเมืองนอกไม่ได้ตัดขามาให้เราเลย อือฮึ จะเป็นทางเราที่จะช่วยในการตัดขาแล้วก็วัดจากรองเท้าที่จะใช้จริง โอเคได้เลยครับ พี่ขออนุญาตนะคะ ได้ครับ เวลาที่ตัดพี่ก็จะเป็นข้างหน้าสั้นแล้วก็ข้างหลังยาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พี่อาจจะให้มี movement ในการเบรกนิดนึงไม่ให้รู้สึกว่าสั้นเกินไปและยาวเกินไป ข้อดีของการที่ตัดหน้าสั้นหลังยาว เวลาที่เรานั่งจะรู้สึกว่าไม่เติ่งเกินไป จะให้รู้สึกบาลานซ์แล้วก็พอดีที่สุด ก็คือจริงๆทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เราตัดมาก็คือเป็นสิ่งที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วก็คือมันเป็น Tom Ford Silhouette เนาะไม่ว่าใครมาใส่เนี่ยก็จะได้ฟิตแบบนี้เลยก็คือเขาจะวัดแล้วเขาก็จะกะให้ทั้งแบบโพสเจอร์ไม่ว่าเราจะยืนแอนยืนตรงยืนหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาจะปรับมาให้เราเรียบร้อยเขาบอกว่าจะมีความ masculine ประมาณหนึ่งเพราะว่าเป็นแบบ strong shoulder ของฝั่งอังกฤษแต่ว่าพวกเส้นสาย curve ลายต่างๆจะเป็นอิตาเลียนผสมกันผมว่าลงตัวมากเลยเนาะอันเนี้ยใส่ออกมาแล้วดูแบบแข็งแรงดีเลยอะแต่ว่าในความที่เราเห็นว่าแบบมันมีความแข็งแรงใส่ออกมาคือใส่สบายมากนะทุกคนอันเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าสูตรมันหนักหรือว่าสูตรมันลังตรงส่วนใดส่วนหนึ่งเวลาเราขยับตัวอะไรเงี้ยก็คือสบายมากเลยอะโอเคเลยครับความยาวขาเราก็เ
ก็บประมาณนี้นะครับก็คือแบบกองนิดๆแต่ว่าไม่ได้ยาวไปไม่ได้สั้นไปด้วยความที่พอมันเป็นทักซิโดหรือว่าเป็นชุดแบล็คไทเนี่ยมันก็ต้องมีความเรียบร้อยประมาณนึงเนาะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นกับว่า no break ถ้า no break ก็อาจจะแอบไม่เรียบร้อยไปนิดนึงเราก็แบบเขย่งซึ่งอันเนี้ยพี่ส้มเขาก็แนะนำแล้วว่าความยาวประมาณเนี้ยกำลังดีแหละเพราะว่าสุดท้ายผมจะไปใส่กับรองเท้าที่มันเป็นเหมือนกึ่งแบบโอเปร่าปั๊มมาทุกคนเป็นเหมือนโลเฟอร์แล้วมีโบว์ไทข้างหน้าเลือกไว้แหละน่าจะเหมาะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบพอมาลองช่วงวันฟิตติ้งอะแล้วหุ่นเปลี่ยนอยากจะเก็บเอวเข้าก็ยังสามารถทำได้อยู่ใช่ไหมครับเนาะอยากจะเก็บเอวเข้าก็ยังทำได้อยู่หรืออยากจะแบบอย่างตัวกางเกงอย่างเงี้ยผมก็เผื่อใส่สบายๆทิ้งหลวมไว้นิดนึงแล้วเราดึงอันนี้ได้อีกหน่อยก็ยังได้อยู่หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบพอดีมากๆเราก็สามารถทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงเนี้ยผมลดน้ำหนักเพื่อวันแต่งงานก็เลยแบบคิดว่าหลังจากวันแต่งงานไปเนี่ยเรายังเผื่อแบบมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้อีกนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เลยเผื่อหลวมไว้นิดนึงเผื่อดึงเอวได้แล้วก็มีใส่ adjuster ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับหลากหลายโอกาสมากกว่าเผื่อหลังแต่งงานเรายังได้ใช้ในโอกาสอื่นๆที่เป็นแบบงานพวก black tie หรือว่าเป็นงานพวกแบบ cocktail dinner อะไรพวกนี้นะเรายังมีโอกาสได้ใช้อยู่กับ tuxedo ตัวนี้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาเจาะลึกไปอีกนะครับเรื่องของ on the rack MTO กับ MTM เนี่ยต่างกันยังไงนะครับก็คือจริงๆแล้ว on the rack เนี่ยหรือว่าซื้อได้จากราวเลยเนี่ยข้อดีเลยก็คือเร็วเราเห็นสินค้าชัดเจนเราได้ลองและเราก็ไม่ต้องรอนานนะครับซื้อพร้อมใส่เลยอาจจะมีแค่การปรับเอวปรับแขนนิดหน่อยนะครับประมาณอาทิตย์นึงหรือไม่ถึงอาทิตย์นะครับแต่ว่าข้อเสียเลยเนี่ยครับก็คือการปรับแก้เนี่ยมันทำได้จำกัดเขาแก้ได้แค่เอวแก้ได้แค่แขนแก้ได้แค่ความยาวขานะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือไซส์เนี่ยมันเป็นมาตรฐานก็คือเป็นไซส์ทั่วไปบางคนใส่อาจจะไม่พอดีส่วนแบบต่อมานะครับเขาเรียกว่า MTO หรือว่า Made to Order ก็คือแปลตรงตัวเลยครับทำตามออเดอร์ก็คือมันเป็นไซส์ปกตินี่แหละเหมือนแบบ on the rack แต่ว่าเพียงแต่เราเลือกผ้าได้เราเลือกสีที่เราชอบได้ข้อเสียเลยนะครับเวลารอนานนะครับ6 สัปดาห์แล้วก็การปรับแก้เนี่ยก็ทำได้จำกัดเหมือนกับแบบแรกสัดส่วนไซส์ก็เหมือนเดิมเขาจะอิงไซส์ตามมาตรฐานส่วนแบบที่3ก็คือแบบที่เราตัดกันอยู่แล้วก็เป็นแบบที่ผมแนะนำทุกคนมากที่สุดนะครับก็คือ MTM หรือว่า Made to Measure นั่นเองนะครับข้อดีของ Made to Measure เนี่ยมันคือการปรับแก้มันทำได้ตั้ง60 จุดนะครับที่ทอมฟอร์ดนะเพราะว่าไม่ว่าเราจะหุ่นแบบไหนหรือเราจะยืนแบบไหนเราสามารถเลื่อนตำแหน่งกระดุมตำแหน่งกระเป๋าให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคนซึ่งอันนี้ช่างเขาดูให้นะครับเขาจะสามารถเลื่อนตำแหน่งกระดุมกับตำแหน่งกระเป๋าเนี่ยให้มันเป็นซิลูเอตที่มันเพอร์เฟกต์ที่สุดอย่างทอมฟอร์ดซิลูเอตแบบนี้นะครับให้กับทุกคนได้พอวัดสัดส่วนของผู้ตัดออกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือออกมาเนี่ยสูตรจะพอดีกับผู้ใส่มากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการสั่งตัดรอ8 สัปดาห์แต่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าเพราะว่าเราสามารถเลือกผ้าเลือกสีเลือกกระดุมเลือกซับในทุกอย่างแถมปักดีเทลได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย on the rack หรือว่า MTO เนี่ยไม่สามารถทำได้เฉพาะแบบ MTM เท่านั้นนะซึ่งจริงๆแล้วข้อเสียอาจจะเป็นราคาที่สูงกว่าแต่ผมรู้สึกว่าสูงกว่า 10% จากราคาปกติสูตรราคานี้ผมว่ายอมเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วได้อะไรที่มัน perfect 100% น่าจะตอบโจทย์ทุกคนมากที่สุดนะครับพอใส่ออกมาแล้วมันรู้สึกถึงความแบบพิเศษที่อยู่บนตัวเราอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกทุกคนว่าทำไมถึงควรจะตัด MTM ซึ่งจริงๆพอเราตัดสูตร Tom Ford แล้วสัก1ตัวผมรู้สึกว่า MTM เขาคิดราคาแค่ 10% ของ On the Rack แล้วก็รอไม่ได้นานด้วย8 อาทิตย์เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะถ้าเกิดว่าเราตัดสูตร Tom Ford สักตัวแนะนำให้เป็นแบบ MTM แล้วกันนะทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยสามารถตัดได้ตลอดทั้งปีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก experience ประสบการณ์กับช่างอิตาลีที่เขามีปีละ2 ครั้งเนี่ยมีช่วงต้นปีคลิปนี้ลงไปแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากตัดเนี่ยเขาก็จะมีช่วงกุมภากับมีนาลองเช็คช่วงเวลากับทางร้านได้นะครับหรือว่าใครอยากตัดช่วงเดียวกับผมมีงานแต่งปลายปีเนี่ยสิงหากันยาเนี่ยก็คือผมว่าเหมาะนะครับเพื่อที่จะใช้สูตรตอนช่วงสิ้นปีซึ่งจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ารอแบบไวมากๆนะพอเป็นแบบ MTM ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใช้งานที่แบบค่อนข้างรวดเร็วหรือถ้าเกิดว่าใครมีแพลนที่จะแต่งปีหน้ามาตัดในช่วงต้นปีก็ได้เหมือนกันมีไว้อุ่นใจกว่าอย่างของผมเนี่ยก็จะเฉียดแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ทันอยู่ดีซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ MTO กับ On the Rack เนี่ยให้ไม่ได้คือโชว์ให้ดูดีเทลการปักนี่ทุกคนเห็นไหม BVTS แล้วเราก็ตักวันที่เป็นวันแต่งงานของเราเนี่ยมันเป็นชิ้นในความทรงจำทุกคนก็ต้องปักไว้หน่อยนะครับเนี่ยแล้วมันพอดีมากเลยแล้วมันแฮปปี้มากตอนนี้ก็เหลือแค่ทำความยาวขาแล้วก็มารับได้แหละซึ่งหลังจากเนี้ยทำความยาวขาผมว่าก็เห็นเขาบอกว่าประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์นะครับได้ก็
แฮปปี้มากๆนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากดูรีวิวดีเทลอย่างอื่นเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าเป็นแบบสรุปว่ารีวิวทักซิโดจาก Tom Ford เนี่ยเป็นยังไงก็จะเป็นแบบที่เราเคยเห็นว่าเรารีวิวกันอยู่ที่สตูเนาะเจาะลึกทุกดีเทลเลยใส่เป็นยังไงแขนเป็นยังไงประมาณไหนดีเทลประมาณไหนเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแชร์ประสบการณ์การฟิตติ้งหลังจากที่ทักซิโดของเราเนี่ยตัดเสร็จมาหลังจาก8อาทิตย์ว่าเป็นยังไงนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอะไรในซีรีส์ของการแต่งงานเราจะมีรีวิวสูตรทุกชุดให้ดูกันด้วยนะฝากติดตามคลิปนั้นแล้วกันว่าแต่งงานเนี่ยผมใส่สูตรกี่ตัวแล้วเป็นอะไรบ้างทำไมถึงเลือกแต่ละแบบอะไรยังไงเนาะฝากติดตามแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ